หน้าสุดขอบชายแดนแห่งทวีปกิฟฟอร์เนียไกลจากทั้งอิทธิพลของกิฟฟอนและพูนี่แห่งขุนเขามีสถานที่ที่อยู่อาศัยของเผ่าพันธุ์จากพ้นทะเลไกลผู้สร้างความสะพรึงพรั่นไปทั่วทั้งย่านสมุทรและเป็นแหล่งกำเนิดสายเลือดนักรบที่สร้างความหวาดกลัวไปทั่วทุกสมรภูมิทั้งหมดนี้มีที่มาจากออสเตรแลนด์ดินแดนแห่งกวางไวกิ้งนั่นเองแต่เดิมทีนั้นถิ่นกำเนิดเดิมของเหล่ากวางนักรบพวกนี้ก็คือโพลิเนียจากทวีปอีควินส์แต่เนื่องด้วยจากการทำสนธิสัญญามิตรภาพระหว่างอีเฟสเทียกับโพลิเนียในปี 143 ALB ที่ทำให้วิถีชีวิตของเหล่ากวางนักรบพวกนี้เริ่มถูกด้อยค่าและมองข้ามไปก่อนที่จะกลายเป็นมหากาพย์การเดินทางพิชิตมหาสมุทรทางตะวันตกอันยิ่งใหญ่อันนำโดยฮุฟเดลิกสันพร้อมๆกับการเข้ายึดเกาะมากมายตามท้องทะเลที่ก็ไม่ปรากฏในเกมเลยแม้แต่นิดเดียวก่อนที่ในท้ายที่สุดเหล่ากวางไวกิ้งพวกนี้ก็ได้เดินทางมาถึงทวีปกิฟฟอร์เนียและซิบิก้าในเวลาต่อมาและเมื่อเดินทางมาถึงสิ่งแรกที่กวางพวกนี้ทำก็คือลองทายกันดูสิครับใช่แล้วบุกตีจี้ปล้นและกวาดต้อนสายพันธุ์ท้องถิ่นไปเป็นท่านั่นเองซึ่งก็แน่นอนว่ากิจวัตรของกวางพวกนี้ก็สร้างความเสียหายและความน่าปวดหัวกับอาณาจักรวินเทอร์แลนด์เป็นอย่างมากที่ไม่สามารถปราบให้หมดสิ้นได้เพราะพวกนี้มันก็เอาแต่หนีลงทะเลอย่างเดียวแต่ไปมาดูเหมือนว่าการจี้ปล้นแค่นี้ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของเหล่ากวางไวกิ้งกรัดมันที่ต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเป็นแรมเดือนเพื่อไขว่คว้าหาชื่อเสียงเกียรติยศและทรัพย์สมบัติจึงทำให้เมื่อเหล่านักรบไวกิ้งพวกนี้ถูกชักนำด้วยนักรบผู้บ้าดีเดือดอย่างพาราดนักเดินทางที่ชักนำกองรบไวกิ้งเข้าประจนภัยปั่นป่วนไปทั่วทั้งสนามรบในดินแดนลิเวอร์แลนด์ที่กำลังเกิดสงครามกลางเมืองอยู่พอดีเลยจนในท้ายที่สุดก็ไปติดตาราชาเฮลซิลที่2แห่งอาณาจักรวินเทอร์แลนด์ที่ตัดสินใจจ้างนักรบพวกนี้ไปรบกับพวกเลกซิตี้เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวเลยเพราะได้แก้ปัญหาการโดนปล้นจากพวกกวางแล้วก็ยังได้กองกำลังอันแข็งแกร่งไปรบกับพวกศัตรูอีกต่อมาภายหลังจากสงครามประกาศอิสรภาพสิ้นสุดลงราชาเฮลซิลที่2ก็ได้ตบรางวัลให้กวางพวกนี้อย่างคุ้มค่านั่นก็คือดินแดนชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของอาณาจักรวินเทอร์แลนด์ที่มอบให้กวางพวกนี้เอาไปตั้งรกรากจนได้ก่อกำเนิดเป็นออสเตรแลนด์ในปี 353 ALB นั่นเองแต่หลังจากที่ราชาเฮลซิลที่2สิ้นพระชนม์ลงในปี 357 ALB พวกกวางไวกิ้งพวกนี้ก็ได้ทำการประกาศอิสรภาพทันทีแต่เพื่อความปลอดภัยจึงได้มีการเจรจาสันติภาพกับบรรดารัฐต่างๆในลิเวอร์แลนด์ในการรับประกันว่าจะไม่มีการขับไล่ออสเตรแลนด์ลงทะเลและกับการที่เหล่านักรบกวางพวกนี้ก็จะไม่ทำการลุกลามข้ามแนวแม่น้ำไปด้วยเหตุนี้ออสเตรแลนด์จึงยังคงปักหลักตั้งมั่นอยู่ได้จนถึงปัจจุบันแม้ว่าจะรายล้อมไปด้วยอดีตศัตรูคู่แค้นที่คิดจะเล่นงานอยู่ก็ตามถัดมาก็จะเป็นในส่วนที่เราคุ้นเคยและก็น่าเบื่อที่สุดนะครับนั่นก็คือข้อมูลพื้นฐานของออสเตรแลนด์นั่นเองซึ่งสำหรับออสเตรแลนด์อย่างที่เห็นคือตอนแรกเราจะไม่มีอะไรเลยเราไม่มีทั้ง National Spirit ผู้นำของเราที่ชื่อว่าJart Sigrid Bilgeirsdóttir ก็น่าจะประมาณนั้นนะก็ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลยซึ่งตรงนี้มันเกิดจากว่าตัวประเทศของออสเตรเลียนั้นเราจะสามารถเลือกได้ว่าผู้นำเราจะเป็นมีพื้นหลังยังไงมีทักษะยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันซึ่งมันก็เริ่มจากในส่วนของโฟกัสทีในเอาเยลนี่ก่อนเลยตรงนี้เราก็จะมีทั้งหมดเป็น4ตัวเลือกก็คือเป็นทาสเป็นโจรเป็นแม่ค้าหรือว่าเป็นขุนนางอันนี้ผมก็จะเริ่มจากการไต่เต้ามาจากเป็นทาสก่อนละกันแล้วมีความสามารถด้านเป็นพวกทำงานหนักแล้วก็เป็นนักรบคลั่งมาแล้วสำหรับตรงนี้ก็คือผู้นำเราก็จะมีเป็นความสามารถตามที่เราเลือกเลยและทีนี้ National Spirit ก็จะเป็นตัวแทนของ3ฝ่ายที่สนับสนุนเราก็จะมีตั้งแต่เป็นนักรบเป็นประชาชนทั่วไปแล้วก็เป็นขุนนางซึ่งอย่างที่เห็นก็คือมันจะมีเป็นบัฟและดีบัฟที่แตกต่างกันไปซึ่งแต่ละพื้นหลังก็จะมีความการสนับสนุนที่ได้ต่างกันไปอย่างถ้าเป็นโจรนี้ก็คือจะโดนเกลียดจากหลายฝ่ายยกเว้นพวกนักรบหรือถ้าเราเป็นขุนนางก็จะรักเราหน่อยแต่เราอาจจะถูกเกลียดจากพวกชาวบ้านสำหรับ National Spirit พวกนี้จะมีผลต่อช่วงเริ่มเกมเป็นอย่างมากเพราะว่ายิ่งเรามีเป็นฝ่ายที่เกลียดเรามากเท่าไหร่เนี่ยประเทศเราจะพัฒนาได้ช้ามากเราอาจจะช้ากว่าเพื่อนบ้านไปเยอะเลยเพราะงั้นทั้งที่ดีก็คือเราก็ต้องไปทำเป็นโฟกัสทีของแต่ละประเทศแต่ละอย่าง ท
ที่จะทำให้สนับสนุนของแต่ละฝ่ายให้มาหันมาชอบเรามากขึ้น หรืออาจจะเกลียดเรามากกว่าเดิม แต่หลังจากที่เรารวมประเทศได้แล้วภัยคุกคามแรกที่เราจะเจอเลยก็คือคาซานี้ก็คือสำหรับการป้องกันก็จะง่ายหน่อยเพราะเรากันอยู่แค่สองจุดตรงนี้จุดเดียวตรงนี้ แต่การจะบุกตีกลับคืนเนี่ยค่อนข้างยากแต่ในฐานะที่เราเป็นกวางไวกิ้งผมแนะนำเลยก็คือบุกทางเรือแล้วก็ยึดเมืองไทยได้ที่เหลือเดี๋ยวก็ค่อยบุกเอาแล้วก็จัดการแบบง่ายๆมากไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยและหลังจากที่จัดการคาซาเสร็จแล้วต่อไปที่เราควรจะบุกต่อเนี่ยก็จะมีตัวเลือกระหว่างกิฟฟัสกับบาลัดซึ่งตอนนี้มันมีแค่เรารวมได้แค่นี้นะเพราะคอนเทนต์มันยังเก่ามากอยู่มันก็นานแล้วแหละประมาณปี2 ปีแล้วถ้าจะบุกเนี่ยผมก็แนะนำเลยบุกกิฟฟัสไปก่อนเลยบาลัดนี้ไม่ต้องบาลัดนี้มันเป็นมันติดลมนะบุกเพราะมันด้วยทั้งประเทศมันเป็นขุนเขามี modify บาลัดไคลเมทที่ทำให้บุกยากแล้วก็ป้องฐานอันเดสที่แบบสปอร์ตมันนับไม่ถ้วนอีกเพราะงั้นบุกกิฟฟัสเลยแล้วที่เหลือเป้าหมายต่อไปที่เราจะเล็งเลยก็คือลุ่มน้ำอีวีหรือถ้าเราเก่งหรือเร็วพอก็อาจจะบุกไปทางแอปเปิลเฮลคิวลองซอสก็ได้หรือจะบุกทางใต้ลงมาทางแอสเตเรียก่อนที่พวกวิงบัดดี้จะเข้ามาตีท้ายครัวก็แล้วแต่เลยว่าถ้าเราสามารถทำเวลาได้ทันนะก็ตีไปเลยแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยตามเก็บบาลัดเป็นงานสุดท้ายก็จะดีสุดอันนี้ก็เป็นหลังจากที่ผมรวมทางประเทศด้านใต้ได้แล้วซึ่งอันนี้ผมไม่ทันเพราะว่ามัวไปติดลมตรงบาลัดนี่แหละเลยทำให้คือตอนนี้อย่างที่เห็นก็คือยิ่งโดยเฉพาะหลังปี1011 1012ไปเนี่ยหลายประเทศในกิฟเฟเนียมันจะเริ่มตั้งตัวกันได้เป็นประเทศใหญ่แล้วตรงนี้แหละเราจะบุกไปไหนมาไหนมันก็ยากมากทางเลือกที่ดีสุดก็อาจจะเป็นบุกทางใต้แบบบุกที่ประเทศที่กำลังมัวแต่ลบกันหรือไม่ก็มัวแต่อ่อนแอกันอยู่ซึ่งอันนี้ก็ผมก็ช้าไปอีกเหมือนเคยก็คือจิเท่าก็รวมแล้วอลิสนี่ก็ดันไม่รู้ไปคึกอะไรมาเล่นชนะหมดทุกประเทศเลยแต่ตรงนี้ก็คือปัญหาใหญ่ที่เราจะเจอในช่วงท้ายเกมก็คือพวกริเวอร์โดยเฉพาะพวกริเวอร์ที่มันแบบรวมกันแล้วอย่างเงี้ยคือถ้ามันยังแยกกันอยู่เนี่ยก็เราอาจจะเจอปัญหาเยอะมากก็คือพวกวิทเทอร์แลนด์แถวแถบนี้ที่หลังจากเราตีบาลัดปุ๊บมันจะทำการเรียกร้องดินแดนคืนซึ่งถ้าเราไม่คืนให้เนี่ยเราก็จะประกาศสงครามกับมันแต่มันก็จะดีตรงที่ว่าเป็นแค่ประเทศเดียวโดยที่ไม่ดึงพวกสมาพันธ์ริเวอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่พอตอนนี้ในฐานะที่ริเวอร์มันรวมกันแล้วมันก็จะมีโฟกัสที่จะสามารถบุกตีเราได้ก็น่าจะเป็นโฟกัสในส่วนของผมมันก็จะเป็นในแถวล่างนั่นแหละคือแปซิฟิกเดอะเซาท์ซึ่งอาจจะนานหน่อยอาจจะประมาณสักปี1014-1015มันก็จะบุกตีเราตรงนี้ก็คือแล้วก็ทำการเตรียมตัวแบบทั้งทัพบกทัพเรืออย่างดีเลยเพราะเกมหลักของเราก็คือการตั้งรับเราได้เปรียบด้านการตั้งรับอยู่แล้วเพราะตรงแถวนี้มันเป็นแนวเขาและเป็นแดนหิมะที่กองฐานเรามันได้เปรียบแล้วจากนั้นเราก็ใช้ความที่ AI มันมัวแต่วุ่นวายหรือมัวแต่มึนงงอยู่บุกทางทะเลซะพยายามยึดเมืองท่าแล้วก็สร้างแนวตามแม่น้ำตามอะไรที่ดีๆเนี่ยกันเอาไว้ยื้อเอาไว้ให้ได้แล้วจากนั้นก็พยายามนะคือตีล้อมหรือทำแล้วแต่คือเล่นตามที่เราถนัดเลยแล้วที่เหลือเดลิเวอร์มันก็จะตกเป็นของเราเองแต่อาจจะนานหน่อยหรือถ้าลิเวอร์มันมัวแต่ตกกับกิฟเฟเนียด้วยก็ยิ่งดีเอาละครับสำหรับประวัติและข้อมูลพื้นฐานของออสเตรเลียก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคราวหน้าจะเป็นประเทศอะไรนั้นก็รอติดตามและรอรับชมได้เลยขอบคุณครับ